คุณเคยรู้สึกถึงพลังงานลี้ลับหรือวิญญาณที่ไม่สามารถอธิบายได้ไหมเคยได้ยินเสียงที่ไม่มีที่มาหรือเปล่าหรือรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังพยายามควบคุมจิตใจของคุณอยู่บ้างไหมผีสิงหรือการครอบงำทางจิตวิญญาณมีจริงหรือไม่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยเป็นประสบการณ์ทางจิตเป็นการรับรู้ส่วนบุคคลที่แตกต่างกันไปเรามาสำรวจแนวคิดที่ขัดแย้งกันระหว่างจิตวิทยาประสาทวิทยาและศาสตร์ลี้ลับเพื่อหาคำตอบว่าผีสิงเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตาของจิตมนุษย์ปรากฏการณ์ผีสิงเป็นหัวข้อที่มีการศึกษาในหลายวิชาตั้งแต่มนุษยวิทยาจิตวิทยาประสาทวิทยาไปจนถึงศาสตร์ของศาสนาและจิตเวชศาสตร์นักวิจัยมากมายพยายามเสนอกรอบแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้เช่นเฟเดริกไมเออร์สซึ่งเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติผ่านหลักจิตวิทยาเชิงทดลองและการศึกษาของนักมนุษยวิทยาและนักประสาทวิทยาหลายคนเช่นเอริกาบูกียงเฟลิทิตัสกูดแมนไอโอนเมอร์ดินลูอิสและแอนดรูเนลเบิร์กเขาเหล่านี้ได้พยายามขยายขอบเขตความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผีสิงหรือการครอบงำทางจิตวิญญาณผ่านกรอบแนวความคิดที่แตกต่างกันออกไปเอริกาบูกียงนักวิจัยและนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันเชื้อสายออสเตรียได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ถูกสิงโดยรวมไว้ว่าเป็นสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไปหรือ Altered State of Consciousness เธอทำการศึกษาเปรียบเทียบกลุ่มสังคมและวัฒนธรรมขนาดใหญ่กว่า488กลุ่มสังคมทั่วโลกเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเข้าทรงและการถูกสิงและได้จำแนกความแตกต่างระหว่าง Possession Trance หรือการเข้าทรงแบบถูกสิงกับ Trance ที่หมายถึงการเข้าฌานไว้ดังนี้ครับ Trance การเข้าฌานหรือการเข้าสู่ภวังค์เป็นสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะปกติอาจเกิดจากการทำสมาธิการสะกดจิตการใช้ยาความเหนื่อยล้าการอดอาหารการกระตุ้นประสาทสัมผัสอย่างต่อเนื่องเช่นการเต้นรำการตีกลองหรือปัจจัยอื่นๆลักษณะบุคคลที่อยู่ในสภาวะทรานส์อาจมีการรับรู้ต่อสิ่งรอบตัวเวลาหรือตนเองที่เปลี่ยนไปการจดจ่อที่แคบลงความสนใจอาจจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพิเศษหรืออาจรู้สึกเหมือนจิตใจว่างเปล่าอาจมีความรู้สึกเหมือนหลุดออกจากร่างกายล่องลอยหรือเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าอาจจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทรานได้หรือจำไม่ได้เลยก็ได้ในบริบททางวัฒนธรรมที่แตกต่างเราอาจพบเห็นปรากฏการณ์ทรานได้หลายแบบเช่นการเดินทางของจิตวิญญาณการติดต่อกับเทพเจ้าหรือการเข้าถึงความรู้ที่ซ่อนเร้นอาจถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในการรักษาโรคหรืออาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมในชนเผ่าเมื่อเปลี่ยนผ่านเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เป็นต้นและที่สำคัญในทรานแบบนี้ไม่มีการอ้างว่าวิญญาณภายนอกเข้ามาควบคุมร่างกายหรือจิตใจ Possession Trance หรือการเข้าทรงแบบถูกสิงเป็นรูปแบบหนึ่งของทรานที่มีความเชื่อว่าบุคคลนั้นถูกวิญญาณเทพเจ้าผีปีศาจหรือพลังเหนือธรรมชาติอื่นๆเข้ามาควบคุมร่างกายและจิตใจเกิดการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพอย่างชัดเจนบุคคลที่ถูกสิงมักแสดงบุคลิกภาพพฤติกรรมน้ำเสียงหรือภาษาที่แตกต่างไปจากปกติอย่างมากโดยอ้างว่าเป็นวิญญาณของบุคคลอื่นหรือคนรอบข้างเข้ามาสิงสู่ไม่ใช่ตัวตนเดิมของบุคคลนั้นบุคคลที่ถูกสิงอาจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนพูดในสิ่งที่ไม่น่าจะรู้หรือแสดงความสามารถพิเศษที่ปกติทำไม่ได้หลังจากการถูกสิงแล้วบุคคลนั้นอาจจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยหรือจำได้เพียงบางส่วนบูกียงตีความในเชิงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันว่าวิญญาณที่เข้ามาสิงอาจถูกเชิญเข้ามาเพื่อให้คำแนะนำทำนายหรือรักษาโรคบางสังคมมองว่าการถูกสิงอาจเป็นการลงโทษจากวิญญาณที่ไม่พอใจอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่บูกียงและลูอิสได้เน้นย้ำว่าการถูกสิงอาจเป็นวิธีการแสดงออกทางอ้อมของผู้หญิงหรือกลุ่มคนที่ไม่มีอำนาจในสังคมซึ่งเกิดจากความเหลื่อมล้ำทางสังคมซึ่งเธอได้เชื่อมโยงปัญหากับโครงสร้างทางสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงสังคมที่มีความเชื่อเรื่องการถูกสิงจากวิญญาณอื่นมักจะมีระบบชนชั้นลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจนและการแบ่งแยกบทบาทระหว่างเพศอย่างเข้มงวดเธอได้ให้คำอธิบายจากการวิจัยที่เป็นไปได้ไว้อย่างละเอียดคือ 1. เป็นการแสดงออกของผู้ไม่มีอำนาจการถูกสิงอาจเป็นช่องทางให้ผู้หญิงหรือกลุ่มคนที่ไม่มีอำนาจในสังคมได้แสดงออกถึงความคับข้องใจความต้องการหรือความเจ็บปวดโดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับอำนาจโดยตรง 2. การต่อรองอำนาจการเข้าทรงอาจเป็นวิธีการที่ผู้หญิงหรือกลุ่มชายขอบใช้ต่อรองอำนาจหรือเรียกร้องความสนใจในบริบทที่ไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผย 3. การควบคุมทางสังคม
ในบางกรณีการถูกสิงอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมพฤติกรรมของผู้หญิง 4. การเรียกร้องความสนใจการถูกสิงอาจเป็นวิธีที่ผู้หญิงหรือกลุ่มคนที่ถูกกดขี่ใช้เรียกร้องความสนใจจากสังคมในขณะที่เฟลิซิตัส กูดแมนนักมนุษยวิทยานักวิจัยผู้ก่อตั้งสถาบันคูยามุนเกศูนย์กลางการศึกษาและการทดลองเกี่ยวกับ Religious Sandpocher เพื่อศึกษาท่าทางที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆทั่วโลกที่มีผลกระทบทางสรีรวิทยาที่สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสภาวะทรานส์ได้ตีความใหม่จากประสบการณ์และงานวิจัยของเธอว่าการถูกผีสิงเป็นรูปแบบหนึ่งของสภาวะทรานส์ไม่ใช่วิญญาณร้ายมาสิงสู่แต่อย่างใดซึ่งถูกเหนี่ยวนำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ด้วยพิธีกรรมท่าทางดนตรีเป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติแต่เป็นการทำงานของระบบประสาทเท่านั้นในงานวิจัยของไอโอนเมอร์ดินลูอิสนักสังคมวิทยาศาสนานักมนุษยวิทยาเขาได้ศึกษาความเชื่อเรื่องการถูกสิงและชามานิซึมในวัฒนธรรมต่างๆทั่วโลกโดยใช้ทั้งข้อมูลทั้งชาติพันธุ์วรรณาและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ซึ่งลูอิสเชื่อว่าปรากฏการณ์ถูกผีสิงเป็นเรื่องทางสังคมที่มีความหมายและหน้าที่ในบริบททางวัฒนธรรมและโครงสร้างอำนาจมุมมองของเขาเป็นมุมมองเชิงหน้าที่นิยมหรือฟังชันนาลิสต์ในทางมนุษยวิทยาคือมองว่าวัฒนธรรมและปรากฏการณ์ทางสังคมต่างๆมีหน้าที่บางอย่างในการดำรงอยู่ของสังคมนั้นๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะจริงในเชิงปรมัตถ์หรือ ultimate reality หรือไม่ก็ตามเขาได้ค้นพบและตั้งทฤษฎี peripheral possession และ central possession เป็นสองคำที่ใช้แบ่งประเภทของการถูกสิงโดยมีความแตกต่างกันหลักๆดังนี้ peripheral possession หรือการเข้าทรงแบบรอบนอกวิญญาณที่สิงมักเป็นวิญญาณที่ไม่ใช่เทพเจ้าหลักหรือบรรพบุรุษสำคัญของสังคมนั้นๆอาจเป็นวิญญาณร้ายวิญญาณพเนจรวิญญาณธรรมชาติหรือวิญญาณที่ไม่สลักสำคัญในระบบความเชื่อหลักผู้ที่ถูกสิงมักเป็นผู้หญิงกลุ่มคนชายขอบหรือผู้ที่ไม่มีอำนาจในสังคมเช่นชนชั้นล่างทาสหรือกลุ่มคนที่ถูกกดขี่สถานะทางสังคมสำหรับการถูกสิงประเภทนี้มักถูกมองเป็นเรื่องไม่ดีเป็นความเจ็บป่วยความผิดปกติหรือพฤติกรรมเบี่ยงเบนจุดประสงค์เป็นการแสดงออกทางอ้อมเป็นวิธีการแสดงออกทางอ้อมถึงความไม่พอใจความคับข้องใจความเครียดหรือความขัดแย้งในสังคมโดยเฉพาะในบริบทที่บุคคลไม่สามารถแสดงออกได้อย่างเปิดเผยเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือความช่วยเหลือจากสังคมเป็นการต่อรองอำนาจอย่างไม่เป็นทางการในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูง Central Possession การเข้าทรงแบบศูนย์กลางหรือการเข้าทรงแบบสมบูรณ์วิญญาณที่สิงมักเป็นวิญญาณของเทพเจ้าสำคัญบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หรือบุคคลศักดิ์สิทธิ์ในระบบความเชื่อหลักของสังคมผู้ที่ถูกสิงมักเป็นผู้นำทางศาสนาเช่นชามารนักบวชผู้มีสถานะทางสังคมสูงหรือผู้ที่ได้รับการยอมรับว่ามีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับโลกวิญญาณสถานะทางสังคมของการถูกสิงประเภทนี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอำนาจและเป็นที่เคารพนับถือจุดประสงค์เพื่อการประกอบพิธีกรรมเป็นส่วนสำคัญของพิธีกรรมทางศาสนาเป็นช่องทางในการสื่อสารกับเทพเจ้าหรือวิญญาณเพื่อขอคำแนะนำทำนายอนาคตหรือรักษาโรคเป็นกลไกในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความสมดุลในสังคมเสริมสร้างอำนาจและความชอบธรรมให้กับผู้นำศาสนาหรือผู้ปกครองงานวิจัยของแอนดริว เนลเบิร์กแพทย์และนักประสาทวิทยาที่มีชื่อเสียงชาวอเมริกันปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยที่มาคัส Institute of Integrative Health และศาสตราจารย์ที่โรงพยาบาลในเครือมหาวิทยาลัยโทมัส เจฟเฟอร์สันในเมืองฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกานิวเบิร์กเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกสาขา Neurotheology หรือ Spiritual Neuroscience ซึ่งหมายถึงประสาทวิทยาทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสมองกับประสบการณ์ทางศาสนาจิตวิญญาณและความเชื่อถึงแม้ว่าแอนดรูว์ นิวเบิร์กไม่ได้สรุปเรื่องการถูกเข้าสิงหรือการถูกผีเข้าไว้โดยตรงอย่างเฉพาะเจาะจงเหมือนอย่างลูอิสหรือเฟลิซิตัส กูดแมนที่ศึกษาเรื่องนี้เป็นหลักอย่างไรก็ตามจากงานวิจัยและแนวคิดของนิวเบิร์กเกี่ยวกับ Neurotheology หรือประสาทวิทยาทางจิตวิญญาณเราสามารถอนุมานและตีความมุมมองของเขาเกี่ยวกับการถูกสิงได้ดังนี้ 1. การถูกสิงเป็นประสบการณ์ทางสมองนิวเบิร์กมองว่าประสบการณ์ทางศาสนาและจิตวิญญาณทุกรูปแบบรวมถึงการถูกสิงล้วนมีพื้นฐานจากการทำงานของสมองเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในสมองส่วนต่างๆสามารถทำให้เกิดการรับรู้ความรู้สึกและประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากปกติได้ 2. สมองส่วนที่อาจเกี่ยวข้อง
แม้จะไม่มีงานวิจัยโดยตรงแต่จากงานอื่นๆของเขาเราอาจคาดเดาได้ว่าสมองส่วนที่อาจเกี่ยวข้องกับการถูกสิงในมุมมองของนิวเบิร์กได้แก่พาไรตัลโลบหรือสมองกรีบข้างเป็นส่วนหนึ่งของสมองใหญ่มีหน้าที่หลักเกี่ยวข้องกับการรับรู้ความรู้สึกทางกายมีการทำงานที่ลดลงอาจเกี่ยวข้องกับการสูญเสียความรู้สึกของตัวตนและความรับรู้ว่ามีสิ่งอื่นเข้ามาควบคุมฟรอนทัลโลบหรือสมองกรีบหน้าเป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดของสมองใหญ่มีการทำงานที่ลดลงอาจเกี่ยวข้องกับการสูญเสียการควบคุมตนเองการปล่อยวางและการยอมจำนนต่อประสบการณ์ทาลามัสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วนหน้ามีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานอาจเกี่ยวข้องกับการรับรู้ข้อมูลจากประสาทสัมผัสที่ผิดปกติหรือการตีความข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปเช่นเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงLimbic System คือโครงสร้างสมองที่อยู่ลึกลงไปในสมองส่วนกลางมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานอาจเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่รุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างการถูกสิงเช่นความกลัวความปิติความโกรธ 3. นิวเบิร์กไม่ได้มองว่าการอธิบายการถูกสิงด้วยกลไกทางสมองเป็นการลดทอนคุณค่าของประสบการณ์หรือบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องหลอกหรือจินตนาการเขามองว่ามันเป็นประสบการณ์จริงที่มีพื้นฐานทางชีวภาพ 4. เขาเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจพื้นฐานทางสมองของการถูกสิงอย่างละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้นและสุดท้ายงานวิจัยของเฟเดริกไมเออร์นักวิจัยนักวิชาการและผู้ก่อตั้งสมาคมเพื่อการวิจัยทางจิตเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกการวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติของประเทศอังกฤษซึ่งในการวิจัยของเขาระบุว่าการถูกสิงหรือการครอบงำทางจิตวิญญาณได้รับการตีความที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรมและศาสนาบางวัฒนธรรมมองว่าการครอบงำเป็นการเข้าครอบงำของปีศาจหรือพลังงานชั่วร้ายขณะที่บางวัฒนธรรมมองว่าการเข้าถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือการเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณแนวคิดนี้มีการแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักซึ่งแต่ละกลุ่มมีแนวทางการวิเคราะห์และหลักฐานสนับสนุนที่แตกต่างกัน 1. ทฤษฎีทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ประสาทแนวคิดทางจิตวิทยาและประสาทวิทยามองว่าการครอบงำเป็นอาการของภาวะทางจิตเช่นโรคหลายบุคลิก Dissociative Identity Disorder หรือ DID โรคจิตเภท Schizophrenia หรือภาวะหลงผิด Delusional Disorder โดยทั่วไปนักจิตวิทยาเชื่อว่าการครอบงำเกิดจากปัจจัยทางจิตใจเช่นความเครียดรุนแรงภาวะซึมเศร้าหรือประสบการณ์ทางจิตที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงการวิเคราะห์ทางจิตเวชนักจิตเวชบางคนเสนอว่าผู้ที่มีประสบการณ์การครอบงำอาจกำลังประสบกับอาการหลอนทางเสียงหรือภาพซึ่งสามารถตรวจพบได้จากเครื่องมือทางประสาทวิทยาเช่น EEG และ fMRI กลไกทางสมองการศึกษาทางประสาทวิทยาพบว่าผู้ที่มีอาการครอบงำหรืออ้างว่าถูกวิญญาณเข้าสิงมักมีอาการทำงานของสมองที่ผิดปกติโดยเฉพาะในสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ความเป็นตัวเองและความคิดอัตโนมัติมุมมองทางจิตบำบัดนักบำบัดบางคนเสนอว่าการครอบงำเป็นรูปแบบของการเผชิญหน้ากับบาดแผลในอดีตหรือการพัฒนาอัตลักษณ์ทางจิตที่ไม่สมดุลอาการเหล่านี้สามารถรักษาได้ด้วยวิธีจิตบำบัดที่เหมาะสม 2. ทฤษฎีทางจิตวิญญาณและพลังงานในทางกลับกันแนวคิดทางจิตวิญญาณมองว่าการครอบงำเป็นผลมาจากการเชื่อมโยงกับพลังงานที่อยู่เหนือธรรมชาตินักจิตวิญญาณและผู้ที่เชื่อในโลกหลังความตายเสนอว่าการครอบงำอาจเป็นผลมาจากการแทรกแซงของพลังงานวิญญาณบางศาสนาเชื่อว่ามีวิญญาณเร่ร่อนที่สามารถเข้าสู่ร่างกายของบุคคลและมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของพวกเขาการครอบงำเชิงบวกในบางวัฒนธรรมการครอบงำทางจิตวิญญาณไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์เชิงลบเท่านั้นแต่ยังอาจเป็นกระบวนการที่ช่วยให้บุคคลเข้าถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์เช่นพิธีกรรมของหมอผีหรือการเข้าทรงของผู้มีพลังวิเศษในวัฒนธรรมเอเชียและแอฟริกาแนวคิดเรื่องพลังงานและสนามแม่เหล็กบางทฤษฎีเสนอว่าร่างกายของมนุษย์มีสนามพลังงานที่สามารถได้รับผลกระทบจากพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งสามารถอธิบายการครอบงำจากมุมมองของฟิสิกส์ควอนตัมในวงการศึกษาทางประสาทวิทยาได้เริ่มนำเทคโนโลยีการถ่ายภาพสมองเช่น fMRI และ EEG มาใช้เพื่อศึกษาสภาวะทางจิตใจและการครอบงำนักวิจัยพบว่าเมื่อบุคคลอยู่ในสภาวะการทำสมาธิการสื่อสารกับวิญญาณหรือภาวะทรานส์กิจกรรมของสมองจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
fMRI หรือ Functional Magnetic Resonance Imaging สามารถแสดงให้เห็นว่าสมองของคนที่อ้างว่าสื่อสารกับวิญญาณมีรูปแบบกิจกรรมที่แตกต่างจากภาวะปกติโดยเฉพาะบริเวณสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์และการควบคุมตัวเอง EEG หรือ Electroencephalography ถูกใช้เพื่อตรวจสอบคลื่นสมองของผู้ที่อยู่ในสภาวะการติดต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นพบว่าคลื่นอัลฟาและเทต้าเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นรูปแบบคลื่นที่เกี่ยวข้องกับสภาวะการผ่อนคลายและการเข้าสู่จิตใต้สำนึกการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพเช่นอัตราการเต้นของหัวใจและระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดอาจลดลงในช่วงที่บุคคลเข้าสู่สภาวะการสื่อสารกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติปรากฏการณ์ผีสิงเป็นหัวข้อที่ท้าทายและมีการตีความหลากหลายในหลายสาขาวิชาตั้งแต่มนุษยวิทยาที่มองว่าเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรมซึ่งมีบทบาทในบริบทของความเชื่อและโครงสร้างอำนาจจิตเวชศาสตร์ที่อาจมองว่าเป็นอาการทางจิตที่เกิดจากการถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงประสาทวิทยาศาสตร์ที่มุ่งศึกษาการทำงานของสมองเพื่อหาพื้นฐานทางชีวภาพไปจนถึงศาสตร์ลี้ลับและจิตวิญญาณที่มองว่าเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกับพลังงานหรือมิติที่เหนือธรรมชาติโดยที่ยังไม่มีข้อสรุปใดเป็นที่ยอมรับในทุกวงการและการวิจัยในหลากหลายสาขายังคงดำเนินการต่อไปเพื่อพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์อันซับซ้อนนี้ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นในอนาคตอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการรับชมวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Histozone ครับ